ในช่วงยุคปี 1980 ลิงโบโนโบตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคานซีได้เรียนรู้ที่จะสื่อสารกับมนุษย์ในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่ใช่ด้วยการพูดหรือท่าทางแต่เป็นการใช้แป้นพิมพ์ที่ประกอบด้วยสัญลักษณ์นามธรรมแทนวัตถุและการกระทำต่างๆโดยการชี้ไปที่สัญลักษณ์หลายๆตัวตามลำดับเขาสามารถสร้างชุดคำสั่งเพื่อขอสิ่งต่างๆตอบคำถามจากนักวิจัยมนุษย์และอ้างอิงถึงวัตถุที่ไม่ได้อยู่ในบริเวณนั้นจริงๆความสามารถของคานซีจุดประกายข้อถกเถียงทันทีโดยเป็นคำถามหนึ่งว่าคานซีนั้นสามารถเรียนรู้ภาษาจริงได้หรือไม่สิ่งที่เราเรียกว่าภาษามีความเฉพาะเจาะจงมากกว่าการสื่อสารธรรมดาภาษานั้นหมายถึงการแบ่งปันสิ่งที่อยู่ในใจเราออกมาเช่นเรื่องราวความคิดเห็นคำถามอดีตหรืออนาคตเวลาและสถานที่ที่จินตนาการและแนวคิดต่างๆภาษาเป็นสิ่งที่ไม่มีขีดจำกัดและสามารถใช้สื่อสารสิ่งต่างๆได้อย่างไม่จำกัดจำนวนนักวิจัยหลายคนเชื่อมั่นว่ามีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่มีการใช้ภาษาในขณะที่เสียงเรียกและท่าทางที่สัตว์ชนิดอื่นใช้ในการสื่อสารนั้นไม่ถือเป็นภาษาเสียงเรียกและท่าทางเหล่านี้มักจะแทนความหมายที่ชัดเจนในแต่ละกรณีแต่จำนวนข้อความเหล่านี้มีจำกัดและไม่ถูกนำมาผสมผสานจนกลายเป็นแนวคิดที่ซับซ้อนหรือกว้างขวางขึ้นตัวอย่างเช่นลิงบางชนิดอาจมีเสียงเตือนเฉพาะเจาะจงที่สื่อถึงผู้ล่าชนิดใดชนิดหนึ่งเช่นงูแต่ในภาษาของมนุษย์นั้นมีวิธีพูดเตือนระวังงูได้หลากหลายและซับซ้อนกว่ามากจนถึงตอนนี้การสื่อสารของสัตว์ชนิดใดก็ยังไม่ปรากฏว่ามีความเปิดกว้างและยืดหยุ่นเหมือนภาษาของมนุษย์เรายังไม่ทราบแน่ชัดถึงความคิดในจิตใจของพวกมันและเป็นไปได้ว่าคำนิยามหรือวิธีวัดภาษาที่เราใช้อาจไม่เหมาะหรือไม่สามารถใช้กับพวกมันได้แต่เท่าที่เรารู้ตอนนี้มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่มีภาษาและแม้ว่ามนุษย์จะพูดกันราว 7,000 ภาษาที่แตกต่างกันแต่เด็กทุกคนก็ยังสามารถเรียนรู้ภาษาใดก็ได้ซึ่งนั่นเป็นข้อบ่งชี้ทางชีวภาพอันเป็นพื้นฐานของภาษาว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนมีเหมือนกันและภาษาหมายถึงอะไรสำหรับมนุษยชาติภาษาช่วยให้เราทำอะไรได้บ้างและเรามีภาษาได้อย่างไรเวลาที่แน่นอนที่มนุษย์เรามีความสามารถนี้ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดลิงชิมแปนซีและลิงโบโนโบคือญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของเราแต่บรรพบุรุษของมนุษย์แยกสายพันธุ์ออกจากลิงใหญ่ชนิดอื่นมากกว่า4 ล้านปีก่อนแล้วในระหว่างนั้นมีลิงสายพันธุ์ต่างๆเกิดขึ้นจำนวนมากและตอนนี้ก็สูญพันธุ์ไปหมดแล้วจึงยากที่จะรู้ว่าพวกมันมีภาษาหรือสิ่งใกล้เคียงกับภาษาหรือไม่ลิงใหญ่ให้เบาะแสหนึ่งที่อาจช่วยไขปริศนาเรื่องต้นกำเนิดของภาษาได้นั่นคือภาษาอาจเริ่มต้นจากการใช้ท่าทางมากกว่าการใช้เสียงลิงใหญ่ในธรรมชาติมักใช้ท่าทางสื่อสารกันอย่างอิสระและบ่อยครั้งกว่าการส่งเสียงภาษาอาจเริ่มก่อร่างขึ้นในยุคไพรสโตซีนเมื่อประมาณ 2-3 ล้านปีก่อนพร้อมกับการเกิดขึ้นของสกุลโฮโมที่ท้ายที่สุดก็นำไปสู่การกำเนิดของโฮโมเซเปียนส์หรือสปีชีส์ของมนุษย์เราที่ขนาดสมองเพิ่มขึ้นเป็น3 เท่าและการเดิน2 ขาช่วยปลดปล่อยมือให้ใช้ในการสื่อสารได้อย่างอิสระอาจมีการเปลี่ยนผ่านจากการสื่อสารด้วยท่าทางไปสู่ภาษาท่าทางจากการชี้ไปยังวัตถุและการแสดงท่าทางเลียนแบบไปสู่การใช้สัญลักษณ์ที่มีประสิทธิภาพและเป็นนามธรรมมากขึ้นการทำให้การสื่อสารด้วยท่าทางเป็นนามธรรมมากขึ้นนั้นทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้การมองเห็นซึ่งเปิดทางสู่การเปลี่ยนผ่านไปสู่ภาษาพูดแต่การเปลี่ยนผ่านนี้น่าจะเกิดขึ้นในภายหลังเพราะการพูดที่ชัดเจนต้องพึ่งพาโครงสร้างทางเสียงที่มีรูปร่างเฉพาะแม้บรรพบุรุษที่ใกล้เคียงกับเราที่สุดอย่างนีแอนเดอร์ทัลและเดนิโซแวนจะมีโครงสร้างทางเสียงที่ยังไม่สมบูรณ์แบบแต่พวกเขาน่าจะมีความสามารถในการใช้เสียงบางอย่างและอาจมีภาษาด้วยเช่นกันเฉพาะในมนุษย์เท่านั้นที่มีโครงสร้างทางเสียงที่สมบูรณ์แบบการพูดช่วยปลดปล่อยมือให้ทำกิจกรรมต่างๆเช่นการใช้เครื่องมือและการเคลื่อนย้ายดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าไม่ใช่แค่ภาษาแต่เป็นการเกิดขึ้นของการพูดที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นสายพันธุ์ที่ครองโลกภาษาผูกพันอย่างลึกซึ้งกับความคิดที่ซับซ้อนการรับรู้และการเคลื่อนไหวจนยากที่จะสืบหาจุดกำเนิดทางชีวภาพของมันอย่างชัดเจนได้ปริศนาที่ใหญ่ที่สุดบางอย่างยังคงอยู่นั่นคือภาษามีบทบาทอย่างไรในการก่อร่างสร้างมนุษยชาติและในทางกลับกันมนุษย์มีส่วนสร้างภาษามากแค่ไหนสิ่งใดจะเกิดก่อนกันระหว่างจำนวนสถานการณ์อันมหาศาลที่เราสามารถจินตนาการได้กับความสามารถในการแบ่งปันสิ่งเหล่านั้นพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อกันหรือยังดูวิดีโอเหล่านี้เพื่อท้าทายสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รู้สมัครสมาชิกและใฝ่รู้อยู่เสมอ